ถ้าเราคิดภาพเห็นภาพตัวเองว่าเราจะไปอยู่จุดนั้นได้อะมันเป็นไปได้จริงๆนะใช่รายการ RuPaul Drag Race เป็นรายการแรกที่ชนะแล้วมันเป็นรายการใหญ่เลยแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มนะมันคุ้มมากทุกความพ่ายแพ้มันคุ้มค่ากับชัยชนะวันนี้เหลือเกินแค่เชื่อก็เหมือนเอาชนะตัวเองได้แล้ววันนี้โอ้คำนี้จริงค่ะคำนี้จริงมากทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อหมดเลยถ้าวันนั้นก็ไม่เชื่อมันไม่มีทางได้มาในสิ่งที่เราได้มาทุกวันนี้แน่นอนทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อนะก็ได้รู้สึกว่ามันใช้เวลานะกับการที่จะเป็นคนมั่นใจในตัวเองบางอย่างก็ไม่ได้เป็นคนมั่นใจเลยนะแต่สุดท้ายแล้วด้วยโจทย์ของกอลแลนที่กอลแลนตั้งไว้มันทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้ถ้าเรายึดมั่นกับสิ่งที่เราเชื่อก็โดนปฏิเสธเยอะมากจากบาร์ในช่วงแรกๆของอาชีพไปแข่งที่ไหนรายการแข่งอะไรก็แพ้ไม่เคยชนะ ดังนั้นทุกการแพ้สำหรับกอลแลนมันคือการได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองแล้วเราจะหาวิธีว่าเราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วเราแพ้การไปแข่งครั้งนี้ก็เล่นใช้เงินตัวเองหมดเลยล้านหนึ่งกลมๆแบบหาเงินเองกู้เงินเองเงินเก็บตัวเองขนาดหาเองอ่ะยังชนะมงโลกมาแล้วนึกภาพสิว่าถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมีเงินอัดฉีดให้อ่ะมันจะเฟื่องฟูมันจะใหญ่โตได้อีกแค่ไหนใช่สุดท้ายแล้วอ่ะเวลาเราไปยืนเทียบกับคนอื่นบนเวที global อะค่ะสิ่งที่จะทำให้เราโดดเด่นและแตกต่างที่สุดอะมันคือความเป็นไทยนี่แหละความ culture ความ uniqueness ที่มันไม่ได้หาได้ในประเทศอื่นนี่แหละที่มันจะทำให้เราโดดเด่นแต่ว่าการชนะครั้งนี้ของกอลแลนมันทำให้คนไทยได้หันมาสนใจวงการนี้มากขึ้นเข้าใจศิลปะ drag มากขึ้นว่ามันคืออะไรแล้วมันทำให้คนไทยได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยศิลปินที่ทำ drag อยู่อะไม่ได้เก่งแค่ในไทยนะแต่ไปเก่งระดับโลกด้วยไปชนะระดับโลกไปคว้ามงกุฎระดับโลกมาคุณกำลังอยู่กับรายการ 5Me และนี่คือ 5 สิ่งที่ประกอบเป็น Godland คนที่เป็นผู้ชนะจากรายการ RuPaul Drag Race UK vs The World Season 3 อยากดื่มอะไรสนุกๆมีอะไรให้เขียวต้องนี่เลยใหม่ป๊อปปูกลิ่นส้มและป๊อปปูกลิ่นองุ่นเขียวโฮดื่มปุ๊บเขียวป๊อปสนุกปั๊บนี่แหละความอร่อยที่ถูกต้องดื่มสนุกหวานหอมสดชื่นเพราะมีมูป๊อปกัดแล้วแตะฟินทุกคำแถมได้ประโยชน์เพราะมีวิตามินซีสูงถึง 1,000 มิลลิกรัมมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ CJ Mall และ Jiffy ทุกสาขาทั่วประเทศราคาขวดละ15 บาทเท่านั้นโอ้ยตื่นเต้นอ่ะเอาดีๆยินดีด้วยมากๆโอ้ยใจเย็นกับแชมป์ชิกาแชมป์คนไทยคนแรกดีใจมากเหมือนกันขอบคุณค่ะใช้เวลาแบบเตรียมตัวนานไหมก่อนแล่นกว่าแบบจะไปถึงตรงนั้นอะทั้งชีวิตถ้าพูดถึงคำว่าเตรียมตัวนานไหมที่จะไปอยู่ตรงนั้นเพราะมันคือความฝันของตั้งแต่เด็กมันคือความฝันว่าอยากไปเจอRuPaulอยากไปยืนบนเมนสเตจอยากไปเดินรันเวย์บนนั้นอยากไปทำ challenge drag race ต่างๆมันคือตั้งแต่เด็กอะแล้ววันนี้มันเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่แค่ได้ไปเจอRuPaulแต่มันคือได้มงกุฎจากเขาเลยอะมันยิ่งใหญ่มาก You did it Thank you Yeah โอเคอยากรู้ว่าคือตอนที่ก่อนแรกไปแล้วก่อนแรกพูดเนาะกับรายการว่าแบบฉันหวังว่าประเทศไทยจะภูมิใจในตัวฉันค่ะแล้วตอนนี้เป็นไงคะมีคนภูมิใจในตัวหนูเยอะจะบอกว่าฟีดแบ็กคือดีมากแบบทุกคนทุกสื่อทุกห้างร้านไทยเทศคือแบบหลั่งไหลกันเข้ามาแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ก็เล่นภูมิใจมากแต่ว่าที่พูดบอกว่า I hope I make Thailand proud อ่ะเพราะว่าตอนที่เราถ่ายทำไปเราไม่รู้เลยว่าฟีดแบ็กมันจะเป็นยังไงคนไทยจะชอบไหมคนไทยจะเก็ตไหมมันจะแมสไหมมันจะเป็นที่รู้จักไหมคนไทยจะเห็นสิ่งที่เราอยากนำเสนอไหมเลยพูดออกไปอย่างนั้นว่าก็หวังว่าสิ่งที่ได้ทำไปทั้งหมดอ่ะจะได้ทำให้คนไทยภูมิใจแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าคนไทยภูมิใจมากขอบคุณคนไทยแปลว่าก่อนที่เราจะไปเรามีความกดดันตรงนี้นิดนึงอะติใช่กดดันมากค่ะเพราะว่า1มันคือเราไปในนามตัวแทนประเทศทุกครั้งที่ประกาศชื่อก่อนแรกมันคือ from Thailand พ่วงท้ายเสมอดังนั้นมันก็เหมือนมันไม่ใช่แค่ตัวเราแหละมันคือการที่เราจะต้อง represent ประเทศ represent community ของเรา represent culture ของเรา represent สิ่งที่เป็นรากของเราด้วยก็รู้สึกว่ากดดันแต่ถึงจุดหนึ่งก็ต้องสละความกดดันนั้นให้ได้ด้วยเหมือนกันไม่งั้นมันก็จะกลายเป็น self sabotage ที่มาทำร้ายร่างกายกลับมาเสียงในหัวโบยตีตัวเองมาตีตัวเองแทนนั้นก็ต้อง
เรียนรู้ที่จะปล่อยวางด้วยในบางจุด ซึ่งก็ตอนนี้ก็มองแล้วไง ถูกต้อง วันนี้มาในลุคอะไรคะก่อนแรก คือจะบอกว่า ประหนึ่งว่าเห็นภาพว่าวันนี้เซตจะเป็นสีอะไรนะคะ คือแต่งมาแมทช์เลย คือวันนี้มีความเป็น Greek goddess เบาๆเป็นเทพ God of the land who is God of the land Miss Scotland เพราะว่าก็มาจากชื่อของเรา ถูกต้องค่ะ ชื่อ Scotland ค่ะเทพทวีผล ซึ่งเป็นแขกที่แต่งตัวแรงที่สุดตั้งแต่เคยมารายการ รายการดีพอ นี่แหละ drag queen ตัวจริงพอพูดถึงเรื่องชุดเนาะสิ่งที่น่าสนใจในการนำเสนอในรายการเนี่ยก็คือความเป็นไทยที่ออกผ่านชุดแล้วก็โชว์อยากให้กอลแลนแบบเล่าให้ฟังหน่อยถึงความตั้งใจของกอลแลน ต้องบอกว่ารันเวย์ทั้งหมดนะคะทุกอย่างที่เราจะนำเสนอออกไปมันได้รับคำปรึกษาได้รับคำคอนซัลท์จากพี่อาร์ตอารยาซึ่งเขาก็เป็นมาช่วยกอนนั่นในการวางแผนทั้งหมดเลยว่าเราจะใส่อะไรซึ่งเอาจริงๆนะตอนแรกก็รู้สึกว่ามันจะไทยไปไหมอะแม่มันจะเอียนไปไหมมันจะไทยทุกรันเวย์มันจะซอฟต์พาวเวอร์ไปหรือเปล่าก็มีการถกกับพี่อาร์ตเรื่องนี้แต่จนสุดท้ายอะมันก็กลายมาเป็นคำตอบที่ว่าสุดท้ายแล้วอะเวลาเราไปยืนเทียบกับคนอื่นบนเวที global อะค่ะสิ่งที่จะทำให้เราโดดเด่นและแตกต่างที่สุดอะมันคือความเป็นไทยนี่แหละความ culture ความ uniqueness ที่มันไม่ได้หาได้ในประเทศอื่นนี่แหละที่มันจะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมากลายเป็นว่าสิ่งที่ทำลงไปอะต่างชาติเขาซื้อมากเขาเก็ตมากเขาชอบมากแล้วก็คนไทยก็เองก็สนับสนุน appreciate ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โชคดีมากที่ตัดสินใจทำแบบนั้นลงไป ออกมาเป็นลุคมวย ใดๆลุก แล้วก็มีอะไรนะ กินนารี ต้มย ต้มยำกุ้งอาหารไทยนางรำคือแบบเก็บทุกอย่างจริงๆใช่ ซึ่งไอคอนเซปต์แต่ละอันนะเราตีความร่วมกับพี่อาร์ต ใช่ค่ะ หมด ใช่ค่ะ อยาก ใช่ค่ะ ให้เล่าหน่อยว่าแบบแต่ละชุดมันแบบยังไงบ้าง เอาทุกชุดเลยเหรอ ยกตัวอย่างที่เรารู้สึกชอบก็ได้อะ โหชุดที่เราเล่นชอบนะ คือชุดกินนารีไซบอร์กที่เป็นปีกที่ยืนอยู่บนขาเหล็ก อันนั้นเป็นลุคโปรดแบบว่าก่อนบินไปถ่ายรู้สึกแบบชอบลุคนี้มากภูมิใจมากมันเวอร์มันเป็นเรา มันแตกแตนมาก แล้วก็เดินยากมากเจ็บขามากปวดแขนปวดหัวเป็นชุดที่ทรมานมาก แต่รู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ redemption ก็คือให้เราแก้มือจากซีซั่นก่อนหน้าที่ลุคไหนที่เราไม่ชอบแล้วเราอยากแก้มือก็เลยเลือกทำเป็นลุคนี้ขึ้นมา ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการได้อุ้ยเล็บหลุดนะเล็บหลุดเลยซิต้าขอกาว1 ทีไม่ได้นะระดับโลก ดีใจจนเล็บ คือดีใจจนเล็บหลุดมีจริงอ่ะ เรียลมาก มันก็เลยกลายเป็นลุคที่เรารู้สึกภูมิใจมากที่ได้เดินไปแล้วก็ฟีดแบ็กก็โอเคแฮปปี้ทุกคนแฮปปี้คนไทยแฮปปี้กรรมการแฮปปี้อุ้ยวิกนั้นเป็นวิกที่ก็ได้ชนะด้วย วิโรจน์ ก็เลยฟินค่ะ ขออีกสักลุกหนึ่ง ขอเป็นลุคต้มยำกุ้งละกันเพราะต้มยำกุ้งเป็นลุคแรกเลยเป็นการเปิดให้โลกได้รู้เลยว่าก็เล่นคือใครแล้วก็เล่นทำอะไรได้บ้างแฟชั่นก็เล่นจะไปใหญ่แค่ไหนในซีซั่นนี้เพราะมันคือ EP 1เป็นรันเวย์แรกโจทย์คือ for the queens and country ก็คือประมาณว่าชุดประจำชาติ แต่ละคนอยากจะ represent อะไรเกี่ยวกับชาติตัวเองก็งัดออกมาซึ่งก็ได้เลือกเป็นชุดต้มยำกุ้งเพราะเป็นอาหารที่พูดถึงแล้วก็คนไทยเก็ตฝรั่งเก็ตอะไรเงี้ยก็ออกมาเป็นมีความแคมป์มีความสนุกมีความสวยแกลมด้วยมีความใหญ่มีความดรากคือเป็นโจทย์ที่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เขาถามมามาก จริงแล้วเลิศจริงแต่ว่าตอนนี้เติม ๆ1 ที เล็บก่อนระดับโลกเล็บห ห้าม ลุด ตัดออกนะคะ ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะเล็บมาแล้ว เล็บมาแล้วค่ะ she come back she's back baby โอเคทีเนี้ยก่อนแรกพอแบบเราแบบ represent ความไทยแบบไปเลยเนาะเยอะๆอย่างเงี้ยมองว่าจริงๆแล้วจุดเด่นของ drag ไทยของที่เราคิดอะคืออะไร ก็รู้สึกว่าเรามี creativity ที่สูงมาก เราสามารถ mix ความเป็น culture ของเราให้มันตีความผ่านความเป็นแฟชั่นที่มันไม่ไทยแบบไทยอ่ะมันมีความเก๋มีความอินเตอร์ซึ่งก็จะได้รับคำชมนี้เยอะมากไม่ได้พูดเองนะคะมีคนชม คือรู้สึกว่าชุดของกันแลนอ่ะเป็นไทยที่ไม่เชยเป็นไทยที่เก๋แฟชั่นแล้วก็เลยบอกจริงๆไม่ใช่แค่กันแลนนะที่สามารถทำแบบนี้ได้เพื่อนร่วมวงการกันแลนแร็กไทยเก่งๆแล้วก็สามารถทำในสิ่งที่กันแลนทำได้เยอะมาก Shout out to you guys อันนี้อยากรู้เลยว่าความเป็นไทยที่กอดแลนด์มองนะตอนเนี้ยคือเป็นยังไงที่เราตีความเอง ก็แล้วรู้สึกว่าความเป็นไทยมันคือทุกอย่างที่เรามีมันคือ culture มันคือทั้งด้านมืดด้านไม่มืดด้านสว่างด้านเทาทุกอย่างมันหล่อหลอมให้กลายเป็นให้ไทยเป็นไทยแล้ว
ก็เล่นไม่อยาก exclude ความไม่ดีในสายตาของ conservative หรือว่าในสิ่งที่เขาบอกว่าไม่ดีจริงๆแล้วมันก็แค่ embrace เข้ามาแล้วก็แค่พยายามเข้าใจในอีกมุมหนึ่งมี empathy ต่อความเป็นไทยในหลายๆรูปแบบแล้วก็รู้สึกว่านั่นแหละจะเป็นตัวชูความเป็นไทยอย่างแท้จริงแล้วมันโดดเด่นมากก็พิสูจน์แล้วว่าความเป็นไทยมันโดดเด่นจริงๆในสายตาของต่างชาติแล้วนี่แหละค่ะชัยชนะนี้คือบทพิสูจน์อะไรหลายอย่าง ว่าไทยมันเลิศไงแล้วถ้าสมมติพูดในเรื่องของแบบเอเชียนแดรกอย่างเงี้ยคิดว่าความแข็งแกร่งของเอเชียนแดรกอะในมุมกันแลน Asian drag take drag very serious เราจริงจังกับศิลปะชนิดนี้มากเราจริงจังกับความเป็น drag มากเราตั้งใจเราดีเทลเรา polish หน้าผมชุดเล็บห้ามเนื้อออกปะแม้จะหลุดก็ไม่ได้มันก็ต้องติดอ่ะมันต้องเป๊ะอ่ะมันคือความเป๊ะสำหรับกันแล้วมันคือ Asian drag excellence มันคือความเป๊ะพวกเราต้องเป๊ะถ้าเธอเป๊ะฉันก็จะเป๊ะเนื้อออกมาแม่ก็เป็นอย่างนั้น ใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วทั่วโลกก็เห็นพ้องต้องกันว่า Asian drag เป็น drag ที่ next level ซึ่งพอไปแข่งแล้วได้เจอมิตรภาพเพื่อนๆเป็นไงบ้างก่อนแลน โอ้ก็น่าจะบอกว่าก็น่าดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนกลุ่มนี้เขาใจดีกันมากอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เห็นบนทีวีความเฉดความใจร้ายความกัดจิกกัดอะไรจริงมันก็คือ for television only แต่ว่าเบื้องหลังเบื้องลึกแล้วอ่ะพวกเรารักกันมากแล้วพวกเราก็ appreciate การมีอยู่ซึ่งกันและกันมากๆพวกเราส่งข้อความดีๆหากันตลอดใครชนะเรา congratulate ใครแพ้เราส่งข้อความแสดงความเสียใจคือเราเทคแคร์กันดีมากๆถึงแม้เราจะมาจากคนละมุมโลกแล้วก็มันสุดท้ายแล้วเราสื่อสารกันด้วยภาษาที่เรียกว่าภาษาของ drag มันคือความรักที่ universal แล้วก็เรามาอยู่ตรงนี้เพื่อ spreading love spreading joy spreading positivity ให้กับคนดูให้กับเพื่อนร่วมวงการด้วยกันเองเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันอะไรเงี้ยมันมีแต่เรื่องราวดีๆมากเลยค่ะกับแคสซึ่งพอไปแบบเราได้เห็นภูมิหลังของเพื่อนๆที่แตกต่างกันไปหมดเลยเนาะความตั้งใจอะมีอะไรที่เรารู้สึกประทับใจบ้างก็เนาะอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรายการที่แข่งแดร็กระดับอินเตอร์แต่ละคนมาในนามตัวแทนประเทศแล้วก็คือทุกรันเวย์ทุกสิ่งที่พวกนางนำเสนอออกมาเราสัมผัสได้ถึงความตั้งใจความภูมิใจความพราวที่มันอยู่ในชุดอยู่ในรันเวย์ที่พวกนางได้เดินมาแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยงามจังเลยที่เราได้เห็นความหลากหลายในศิลปะในแดร็กในที่มาจากหลายๆที่มาแล้วเรามารวมตัวกันเพื่อสร้างอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ใช่ค่ะก่อนที่เราจะไปถึงภูมิหลังของก่อนแลนรายการนี้คือรายการที่จะมาแชร์ถึง5สิ่งที่เป็นตัวตนของเราเนาะอย่างแรกที่เป็น 5 มีของก่อนแลนคืออะไรสำหรับสิ่งแรกที่เป็นตัวก่อนแลนมากๆอย่างแรกก็แลนรู้สึกว่าคือหูฟังค่ะหูฟังเป็นสิ่งที่เป็น entertainment สำหรับก่อนแลนมากๆแล้วก็งานของแลนอยู่ในนี้หมดเลยเราโชว์เนาะเราลิปซิงค์เราต้องฟังเพลงเราต้องฝึกเนื้อเราต้องจำดนตรีเราต้องจำท่าเต้นแล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าก็ได้แรงบันดาลใจได้ชีวิตได้เสพศิลปินที่ตัวเองชอบได้ฟังเสียงที่เราอยากฟังมันเกิดขึ้นในนี้หมดเลยอ่ะคือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถขาดได้ในชีวิตเลยวันไหนที่ออกบ้านโดยไม่มีหูฟังคือแบบไม่ว่าจะไกลแค่ไหนต้องกลับไปเอาถ้าไม่กลับไปเอาต้องซื้อใหม่อย่างนั้นเลยอ่ะมันสำคัญมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนติดฟังเพลงชอบฟังเพลงค่ะชีวิตทั้งหมดอยู่ในนี้เลยศิลปินคนไหนที่แบบเราใช้เป็นเพลงที่เราแบบโชว์แดร็กแรกๆอ่ะโชว์แดร็กLady Gaga ค่ะ Lady Gaga ก็อย่างที่รู้นะว่า Lady Gaga เขาก็เป็นตัวแม่เป็นว่า Mother of Drag อยู่แล้วแบบทุกคนก็คืออย่างน้อยก็ต้องมี soft spot มีที่เล็กๆให้ Lady Gaga อยู่แล้วก็เล่นก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็เล่นฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กจำได้ตั้งแต่ตัวเองเป็นตุ๊ดเด็กเป็นเด็กแบบว่าเด็กๆก็คือโตมากับเพลง Gaga เต้นเพลงเทเลโฟนอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นกระเทยแบบที่ชอบกาก้ามากก็เลยดังนั้นพอมีโอกาสได้โชว์อะค่ะก็เลยเลือกหยิบเพลงกาก้ามาโชว์ตลอดทุกวันนี้ก็ยังโชว์อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยเรามีศิลปินท่านอื่นๆอีกไหมนอกจากกากาเยอะจริงๆก็เล่นจะเป็นพวกที่ชอบฟังศิลปินที่มีความนิชหน่อยอย่างถ้าชอบมากๆอีกคนหนึ่งก็คืออาร์คาก็จะเป็นศิลปินแบบว่าexperimental เนาะดนตรีเขาก็จะมีความเก๋ๆแปลกๆก่อนว่าแล้วก็อาร์คาแมสนะในไทยก็ค่อนข้างจะมีคนรู้จักอยู่แล้วก็รู้สึกว่ารักนางมาก direction creativity ของนางมัน beyond มากแล้วมัน inspire เรามากจะบอกว่าอาร์คาเคยมากดไลค์กันเล่นด้วยลุคในรายการใช่ลุคแม่มดแบบภูมิใจมากโคตรดีใจคือเราคลั่งนางมากอะค่ะใช่เวลาเราซ้อมแดร็กเมื่อกี้ก็เล่นบอกว่าต้องฟังเพลง
อยากให้เล่าถึงวิธีการซ้อมหน่อยบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าแดกแบบมันต้องซ้อมยังไงเหมือนศิลปินเลยเหมือนศิลปินสมมติว่าศิลปินจะไปงานหนึ่งจะโชว์งานหนึ่งก็ต้องฟังเพลงก็ต้องซ้อมเต้นก็ต้องคิดชุดก็ต้องหาลุคหาดิเรกชันที่ตัวเองจะไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็คล้ายๆกันเลยมันคือการเพอร์ฟอร์มบนสเตจว่าเราจะออกแบบให้สเตจนั้นมันออกมาเป็นยังไงหน้าผมชุดเมคอัพรองเท้าส้นสูงเครื่องประดับต่างหูทุกดีเทลมันประกอบกันให้มันออกมาเป็น1 performance ค่ะมีโชว์ไหนในรายการที่เราไปแข่งแล้วแบบอันเนี้ยแหละชอบสุดอะก็เล่นรู้สึกว่าโมเมนต์ที่ก็เล่นประทับใจมากที่สุดหรอน่าจะเป็นตอนที่ก็เล่นชนะ Snatch Game Snatch Game ก็คือเป็นเกมที่เราเรียนแบบคนดังเนาะซึ่งก็เล่นก็เลือกเป็น Cardi B ไปแล้วก็ตลกมากแบบว่าตลกตัวเองอะแบบว่าดูแล้วก็ตลกตัวเองก็คือบ้าๆจอยๆอกเงี้ยI'm Cardi B อะไรเงี้ยเล่นโจ๊กเล่นอะไรตลกออกไปให้รูพอหัวเราะแล้วมันกลายเป็นว่ารูพอเขาตลกกับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยก็เลยแฮปปี้เป็นโมเมนต์ที่แบบเป็น back to back เป็นชัยชนะที่ได้ซ้ำครั้งที่2มาด้วยค่ะตอนแรกจากdesign challenge แล้วก็เป็น snatch game challenge แบบชนะแบบติดกันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้ยหรือเราจะชนะการแข่งขันครั้งนี้หรือเราจะมงหรือเราจะมงวะใช่แค่ EP 3เองนะแต่ว่ารู้สึกว่าความรู้สึกว่าหรือเราจะมงว่าทำไมมันดู flow สัญญาณมันมาแบบ universe align ทุกอย่างมันส่งมากเลยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะใช่ก็เลยแบบเป็นโมเมนต์ที่แบบคิดถึงแล้วมีความสุขมากทุกเก่งเนาะขอบคุณค่ะจริงๆตัวใหญ่จริงๆแล้วตั้งแต่วันแรกที่ชื่นชอบการแต่งแดร็กจนถึงวันที่มงเนี่ยปกติเราเป็นคนวางวิชั่นบอร์ดไหมก่อนแล่นวางวางเล่าหน่อยว่าแบบวางวิชั่นบอร์ดหรือแมนิเฟสกับเรื่องนี้ยังไงบ้างโอ้ตอนแรกรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มาทุกวันนี้มันคือเกิดจากเราในวัยเด็กที่จินตนาการภาพเขียนออกมาว่าเราต้องการอะไรเราอยากเห็นอะไรเราอยากเป็นใครเราอยากอยู่ตรงไหนตำแหน่งแห่งที่ของเราจะเป็นยังไงมันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญเลยอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราวางแผนมันเป็นเรื่องที่เราวาง strategy แล้วมันเป็นเรื่องที่เราคิดกลยุทธ์มาหมดแล้วมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำมันมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าถ้าเราคิดภาพเห็นภาพตัวเองว่าเราจะไปอยู่จุดนั้นได้อะมันเป็นไปได้จริงๆนะใช่คลื่นความถี่พลังงานอะไรมันส่งให้เราเป็นเราอยู่ทุกวันนี้จริงๆแปลว่าก่อนแรกก็คือมองแบบมานิเฟสเลยว่าฉันต้องไปถึงแน่ๆใช่เวลาไปถ่ายก่อนแข่งเนี่ยก็คือแบบ I'm gonna win this I'm gonna win this I'm gonna win this I can make it I can make it พูดกับตัวเองซ้ำๆย้ำกับตัวเองเสมอแล้วก็ลงมือทำจริงๆการลงมือทำจริงๆก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันไม่ใช่แค่เราคิดภาพหรือว่า manifest เฉยๆแต่สุดท้ายก็เรียกว่าการที่เราจะลงมือทำการที่เราจะวาง strategy การที่เราจะทำมันให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้อันนี้ก็สำคัญอยากรู้ว่าวิชั่นบอร์ดของเด็กภาคเหนือที่เคยไม่เชื่อว่าจะไปถึงได้อะมันเกิดมาเป็นวิชั่นบอร์ดได้ยังไงล่ะก็ขอบคุณค่ะโลกยุคโลกาภิวัตน์เนาะที่ทุกอย่างมันไร้พรมแดนเรามีอินเทอร์เน็ตที่ก็เล่นเห็นว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงมันสามารถเป็นไปได้เราไม่ได้ห่างไกลกับ global ขนาดนั้นในความรู้สึกของกันเล่นนะเราเชื่อใน potential เราเชื่อในศักยภาพของตัวเองว่าวันนึงมันจะ reach มันจะไปถึงจุดนั้นได้จริงๆแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่ไม่เคยยอมแพ้เลยแล้วก็ดีใจที่วันนี้เราทำมันได้จริงๆแต่ก็อยากจะบอกว่ามันยากนะคะมันไม่ได้ง่ายอ่ะยิ่งการที่เราอยู่ไกลเมืองหลวงเนาะไกลซอร์สต่างๆไกลแหล่งที่มาต่างๆนั้นการที่ก็เล่นเป็นเด็กก็เล่นค่อยๆคิดเป็นสเต็ปว่าเราจะเข้าใกล้ความสำเร็จได้ยังไงก็เล่นอยู่เหนือก็เล่นอยากไปมากรุงเทพก็เล่นต้องเรียนที่จุฬาให้ได้ตอนแรกคิดว่าจะต้องเข้าไปเรียนที่กรุงเทพแต่ว่ามันต้องไม่ใช่แค่กรุงเทพมันต้องจุฬาด้วยเราอยากอยู่ใกล้กับ the best of the best มากที่สุดเราอยากเข้านิเทศจุฬาเราอยากทำงานในวงการเราอยากเป็นคนในวงการเราอยากได้คอนเนคชันจากนิจุเราต้องการที่จะอยู่ใกล้สีลมเพราะว่าจุฬาใกล้สีลมเนี่ยมันคือแล้วสีลมมันคือ capital city ของ drag ดังนั้นมันก็เลยทุกอย่างมันคือการคิดและวางแผนมาหมดแล้วค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแล้วทุกอย่างมันก็ connect the dot หมดเลย
แล้วก็ได้ทำจริงๆด้วย ใช่ ติดนิจุแล้ว ติด ก็ นิจุ ได้ทำงาน มา ของ ทำงาน สีลม เป็น จริงๆ ทำงานที่สีลมได้เข้าไปอยู่ในรายการ Drag Race ได้ไปแข่งใน RuPaul's Drag Race อะไรเงี้ยมันก็เป็นดอทที่ลิงก์กันไปเรื่อย ฉันชอบมากเลยอะเธอเลือกมหาลัยที่ใกล้สีลม ๆ ใช่ โคตรเลิศนะ เก๋ไหมเหตุผล เพราะว่าแบบจะได้ทำงานใกล้ๆอย่างงี้ใช่ปะแปลว่าคือคิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่ามหาลัยคือฉันต้องเริ่มทำงานแล้ว ใช่ค่ะพอรู้สึกว่าพอเราเรียนมหาลัยก็เริ่มทำแดรกประมาณปี 2 ปี 3 หลังจากโควิดเสร็จเนาะก็เริ่มทำงานเลยแล้วก็เป็นแดรกเลยแบบหาเงินจากอาชีพนี้ได้เลยตั้งแต่เรียนมหาลัยอยู่ แล้วก็ตอนปี 4 ก็คือเริ่มถ่ายรายการ Drag Race Thailand ซีซั่น 3 เลย ก็คือบินไปถ่าย 1 เดือนที่หายไปอาจารย์ก็คือโทรตามว่า หายไปไหนทำไมไม่มาเรียน แต่ว่าก็เล่นบอกว่าตอนที่อยู่ภาคเหนือค่ะ เราเป็นเด็กที่เติบโตมากับคำว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะทำไมถึงเติบโตมาเล่าชีวิตตอนนั้นให้ฟังหน่อยดีกว่า คือก็เล่นโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ซัพพอร์ตการเป็น LGBT แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้สนับสนุน แล้วก็มีการห้ามไกลๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงไล่ออกจากบ้านทำลายร่างกายเอาของไปเผาอะไรก็ไม่ขนาดนั้น แต่มันก็คือเป็นสถานการณ์ที่เรากับครอบครัวมีความอึดอัด uncomfortable มีมวลความรู้สึกบางอย่างว่า this is not my safe space บ้านกลายเป็นที่ไม่ใช่ที่เรารู้สึกว่ามันควรจะปลอดภัยแต่มันไม่ปลอดภัยอ่ะแล้วของแต่งหญิงเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางกลับกลายเป็นอยู่ในตู้เสื้อผ้า in the closet เหมือนสำนวนที่เขาพูดจริงๆแล้วก็ หมายถึงว่าเราเอาซ่อนไว้ เอาซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็ทุกครั้งที่เขาไม่อยู่บ้านเราก็จะเอาของพวกนั้นออกมาแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ในแฟนตาซีของเราในห้องนอนของเราแล้วก็เลยโตมากับความรู้สึกที่ฉันอยากออกไปจากที่นี่ให้ไกลที่สุดเราโตมากับการที่เราอยาก independent เราอยากอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองเราอยากสร้าง space ของตัวเองที่เรารู้สึกปลอดภัยเราอยากจะกุมอำนาจชีวิตเราด้วยตัวของเราเองมันเลยทำให้กันเล่นมีแรงทะเยอทะยานในการผลักดันตัวเองออกมาจากในการพุชตัวเองออกมาให้ไกลที่สุดค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะที่เราโอเคเราอึดอัดเนาะแบบที่บ้านอาจจะไม่ได้ซัพพอร์ตแต่ว่าเราก็มี drag เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบเยียวยาในตอนนั้นถูกไหม ใช่ค่ะ drag นี่คือเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตของกันเล่นเป็นแรงบันดาลใจเป็นเป้าหมายเป็นทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าชีวิตดีกันเล่นไม่ได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า drag อ่ะชีวิตกันเล่นจะอยู่ตรงไหนตอนเนี้ยคือมันคงไม่มีอะไรเลยอ่ะ ขอบคุณ drag มากค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเรารู้จักแดกได้ไงอ่ะเริ่มต้นรู้จักได้ไง เริ่มต้นมาจากเพื่อนดูก่อนค่ะเพื่อนดูก็ถามเพื่อนว่าแกดูอะไรอ่ะทำไมมันแบบเก๋จังทำไมแบบกระเทยมันแต่งหญิงแบบว่าแต่งตัวเดินรันเวย์ทำชาเลนจ์กันแบบว่าสวยๆเก๋ๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเขาเรียกว่า drag race เพื่อนมัธยม รายการ drag race มัธยมค่ะประมาณม.4 ม.5 แต่มันก็ไปคอนเนคกับสิ่งที่เราอะเคยทำมาตลอดนั่นคือการแต่งหญิงขึ้นโชว์ในงานโรงเรียน อ๋อ ตั้งแต่เด็กแบบประถม น่ารัก 2อะไรเงี้ยค่ะคุณครูก็จะจับเราแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อขึ้นไปโชว์งานวันเด็กงานกีฬาสีงานวันอะไรเงี้ยสำคัญต่างๆก็กลายเป็นว่าเราอ่ะชอบการเพอร์ฟอร์มมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วบวกกับมาได้รู้จักรายการ RuPaul's Drag Race เราก็เลยอ้าวมันคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอด เหมือนเราเอนจอยการแต่งหญิงตั้งแต่ประถม ใช่ แล้วความจริง แต่เราแค่ยังไม่รู้จักคำว่า drag ไม่รู้จักรายการ แต่พอวันที่เรารู้จักรายการแล้วเราก็เลยโอ๊ยมันสามารถเป็นอาชีพได้เนาะมันไปอยู่หน้ากล้องมันเป็นดารามันเป็นฮอลลีวูดสตาร์มันเป็นเก๋ๆอ่ะก็น่าสนใจอ่ะเราอาจจะเหมาะกับทางนี้หรือเปล่าก็เลยแบบสะกิดตั้งคำถามกับตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยค่ะ แล้วก็มุ่ง เล จน ย มาถึง ทุกวัน ทุก นี้ วันนี้แปลว่าตอนแรกคิดว่าแค่เชื่อก็เหมือนเอาชนะตัวเองได้แล้ววะดิ โอ้คำนี้จริงค่ะคำนี้จริงมากทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อหมดเลยถ้าวันนั้นก็เล่นไม่เชื่อว่าก็เล่นจะออกไปจากตรงนั้นได้ก็เล่นจะติดจุฬาได้ไม่เชื่อว่าเราจะทำงานสีลมได้ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราจะไป Drag Race Thailand ได้ถ้าเราไม่เชื่อว่าก็เล่นจะได้รับการเชิญให้ไปแข่ง RuPaul ได้ถ้าก็เล่นไม่เชื่อว่าก็เล่นจะไม่มงได้มันไม่มีทางได้มาในสิ่งที่เราได้มาทุกวันนี้แน่นอนทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อนะ ก็จริงเลยพอติดนิจุปุ๊บแล้วอะไรที่แบบโดนใจให้เราไปสมัครเป็นแดรกเลยที่แบบทำงาน หาเงินหลักๆคืออยากหาเงินเองแล้วก็เป็นคนชอบเพอร์ฟอร์มต่อหน้าทานกำนัน ต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้าคนดูคืออันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่เสพติดมาตั้งแต่เด็กแล้วที่เราได้ขึ้นโชว์งานโรงเรียนที่เราได้ขึ้นโชว์ตามงานใบเนียกิจกรรมต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยนะคะกับการที่ได้รับเสียงปรบมือได้รับเสียงกรี๊ดได้รับทิป
จากคนดูอะไรเงี้ยมันคือแบบเขาเรียกว่ามันคือสิ่งที่แบบใจมันรักอ่ะมันชอบสิ่งเนี้ยก็เลยรู้สึกว่างั้นคงถึงเวลาแล้วแหละที่อยากจะทำสิ่งนี้จริงจังแล้วก็เทคมันเป็นอาชีพก็เลยเริ่มไปทำงานที่สีลมสมัครไปที่ drag bar เริ่มออดิชั่นเริ่มโชว์จริงจังอะไร ยากแม้กว่าจะเข้าไปทำงาน โอ้ยากนะคะยากนะเพราะว่าอย่างก่อนนั้นตอนแรกก็พอเราเป็นแดร็กหน้าใหม่อะค่ะเรายังไม่มีชื่อเรายังไม่มีผลงานเรายังไม่มีอะไรเลยแล้วก็การไปสมัครมันก็เหมือนมันเขาก็ยังไม่เห็นเขาก็ยังไม่รู้เนาะว่าเราเป็นใครเราจะทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรไม่ได้บ้างก็โดนปฏิเสธเยอะมากจากบาร์ในช่วงแรกๆของอาชีพไปแข่งที่ไหนรายการแข่งอะไรก็แพ้ไม่เคยชนะไม่เคยได้รับรางวัลอะไรเลยจนการแข่งขันเหล่านั้นนะคะมันก็เทรนเรามันก็ฝึกฝนให้เราแปลกลายเป็นศิลปินที่เก่งขึ้นเป็นแดร็กที่เก่งขึ้นเนาะเราก็ได้เรียนรู้จากบทเรียนเหล่านั้นถอดบทเรียนเหล่านั้นรวมไปถึงรายการ Drag Race Thailand Season 3ที่ก็เล่นไปแข่งแต่ก็ได้แค่ที่3ที่4กลับมาไม่ได้ชนะอะไรเงี้ยดังนั้นทุกการแพ้สำหรับการเล่นมันคือการได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองแล้วเราจะหาวิธีว่าเราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วเราแพ้เราจะหาจุดนั้นให้เจอในทุกๆการแข่งขันของเราชีวิตก็นั้นผ่านการแข่งขันมาเยอะมากแต่ไม่เคยชนะเลยสักอันรายการ RuPaul Drag Race เป็นรายการแรกที่ชนะแล้วมันเป็นรายการใหญ่เลยแล้วก็รู้สึกว่า คุ้มนะ มันคุ้มมาก แพ้ ทุกการ มาเยอะ ทุกความพ่ายแพ้มันคุ้มค่ากับชัยชนะวันนี้เหลือเกิน ซึ่งแต่ละการแพ้อะก่อนแรกได้แคลกอะไรออกมาบ้างยกตัวอย่างก็ได้ โอ้ อืม ถ้าหลักๆสมมติว่าอย่างรายการ Drag Race Thailand ก่อนนั้นก็จะได้แคร็กมาว่าโอเคการแข่งขันเราไม่ได้แข่งเพื่อตัวเองอย่างเดียวเราแข่งให้กรรมการดูเราแข่งให้คนดูเขาดูดังนั้นน่ะก็เลยแคร็กออกมาว่าการไประดับโลกครั้งเนี้ยเราต้องยอมทอนตัวเองลงมาครึ่งนึงแล้วใส่สิ่งที่กรรมการอยากเห็นไปด้วยอีกครึ่งนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้พิชิตใจเขาได้เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้เพราะว่าโจทย์ของการเล่นในการไปแข่งมันไม่ใช่แค่เราต้องไปเป็นตัวเองไปสนุกไปเอนจอยไปเอาแค่นามสกุลไม่เราตั้งโจทย์ไว้แต่แรกเลยว่าเราต้องชนะเราต้องได้มงกุฎเราต้องได้เงินรางวัลเราหาเงินเราใช้เงินในการประกอบชีวิตเราต้องใช้เงินดังนั้นถ้าไปก็คือไปไม่เล่นอ่ะไปจริงจังไปซีเรียสแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้กรรมการซื้อโดยที่บางอย่างพูดตรงๆนะรันเวย์แต่ละรันเวย์ที่เดินไปบางอันไม่ได้ชอบเลยไม่ได้เป็นตัวของกันแล่นเลยไม่เป็นตัวของกันแล่นเลยแต่ก็ต้องทำก็ต้องยอมทำเพื่อที่กรรมการเขาจะได้ซื้อแล้วสุดท้ายเขาก็ซื้อจริง เออ แล้วเราก็ได้อะไรกลับมาจริง ๆ ๆ ถูกต้อง อุ๊ยแต่เราก็ชอบแนวคิดนี้นะแบบบางทีเราก็ต้องเหมือนลดความตัวเองลงสักหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ แต่ว่า มันอยู่ที่โจทย์ใน อืม แล้วแต่โจทย์ของแต่ละคนว่าทุกคนจะใช้ชีวิตยังไงบางคนก็รู้สึกว่าอยากเป็นตัวเองก็มีนะคะในรายการที่แบบแค่ไปเป็นตัวเองแค่ไปเอานามสกุลออกคนแรกก็ไม่เป็นไรหรือว่าไปเอาชื่อเสียงเฉยๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่การวางโจทย์ของแต่ละคนแต่โจทย์ของการเล่นมันคือแบบฉันต้องชนะทำยังไงก็ได้ให้กรรมการชอบทำยังไงก็ได้ให้คนดูซื้อทำยังไงก็ได้ให้คนดูแล้วคนดูรักทำยังไงก็ได้ให้ทำลงไปแล้วรันเวย์เนี้ยเดินไปแฟนแดกยังไงก็กรี๊ดเห็นปะบางอย่างบางอันบางก็เล่นไม่ได้ชอบเลยอย่างประกาศคนไทยชอบมาก คนไหนชอบ คนไทยชอบมากแต่สำหรับก็เล่นไม่ได้ชอบขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้า มีอย่าง พู อื่ ด นชอบกว่า มีอย่างชอบกว่าใช่ประมาณนั้น เพิ่งรู้อินไซต์เนี่ย ลึกมากไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน เออแปลว่าอย่างเมื่อก่อนก่อนแล่นก็คือนำด้วยการแบบเป็นตัวเอง100เลย ใช่ค่ะ ใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นร้อยแล้วก็บางอย่างมันกลายเป็นว่า เราเข้าใจโลกมากขึ้นอะว่าแบบมันไม่ได้หมุนรอบตัวเรา โลกไม่ได้หมุนรอบตัวก่อนแล่นมันหมุนรอบหลายๆอย่างดังนั้นก็ลองฟังเสียงหลายๆอย่างดูบ้าง เพื่อที่จะได้มาซึ่งบางอย่างที่เราต้องการลึกซึ้งไหม คมมาก คมมากได้โคตรแล้ว พอพูดถึงแดกและไฟมีอย่างที่2ที่เกี่ยวกับแดก 5 มีอย่างที่ 2 ที่เกี่ยวกับแร็กแน่นอนนะคะว่าต้องเป็นไมโครโฟนติดเพชรด้วยนะ เป็น rhinestone only ต้องไม่ใช่ไมโครโฟนธรรมดา มีเส้นผม1 เส้นติดมาด้วยค่ะ น้องคนนี้มาได้ยังไงคะ น้องคนนี้ก็เล่นได้มาจากเป็นของขวัญตอนที่ไปโชว์ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็มีแดร็กที่ฟิลิปปินส์เขาให้เลย เป็นแบบเป็นของขวัญให้เราแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวเรามากทุกครั้งที่เราเพอร์ฟอร์มเราคือการจับไมค์เราคือเอนเตอร์เทนเนอร์เราคือผู้อยู่หน้าไฟผู้อยู่หน้ากล้องเราคือผู้อยู่บนเวทีมอบความสุขให้กับทุกคนเราคือศิลปินที่ใช้ไมค์ในการสื่อสารเราโฮสต์เราจับไมค์พูดเราเอนเตอร์เทนคนผ่านการพูดแล้วที่สำคัญมันไม่ใช่ไมค์ธรรมดามันต้องเป็นไมค์ติดเพชรด้วยเพื่อความ
ตอแหล อุ้ยแล้วทำไมเขาถึงให้อ่ะหมายถึงว่าตอนนั้นเราไปเจอเป็นเพื่อนหรอหรือว่าไงก่อนแรกน่ะลืมมีโชว์ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ลืมเอาไมค์ไปแล้วมันเป็นเพลงที่จะต้องใช้โชว์แล้วก็แรกก็ยืมเขามาแล้วทีเนี้ยตอนโชว์ก็เลียไมค์เขาก็เลยว่าโอเคก็ฉันให้เป็นของขวัญเลย เราเรียจองไปเลยประมาณนั้น มิตรภาพแดกก็น่ารักใช่น่ารักมากค่ะจะบอกว่าฟิลิปปินส์กับไทยจริงๆเราตีกันเนาะนางงาม แต่ว่าสำหรับเรื่องแดรกเนี่ยรักกันมากแล้วฟิลิปปินส์ก็ร่วมเซเลบรตกับชัยชนะครั้งนี้ของกอตแลนด์แบบมหาศาลมากเหมือนกันอย่างแบบกอตแลนด์บอกว่าการที่เราเหมือนต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยเยอะเราต้องฝึกซ้อมเยอะแม้กับการแบบไปโชว์แต่ละครั้งใช่ค่ะมันคือความฝึกซ้อมมันคือการฟังเพลงซ้ำๆใช่ไหมฟังบางเพลงที่ต้องโชว์อ่ะฟังจนแบบกูเกลียดเพลงนี้แล้วอ่ะกูไม่อยากฟังแล้วแต่มือมันยังจำเนื้อไม่ได้มันก็ต้องทนฟังมันก็ต้องทนท่องเนื้อต่อไปมันคือเพื่อคนดูมันคือเพื่อควอลิตี้ของโชว์ของเราเพื่อที่ว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดอยากจะเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์ที่ดีที่สุดให้กับทุกคนอย่างแบบไมค์อันเนี้ยค่ะไปกับกอตแลนด์ที่ไหนบ้างเลยจริงๆเพิ่งได้มาจากที่ฟิลิปปินส์ค่ะใช่เพิ่งได้มาเลยค่ะแล้วก่อนอันนี้ใช้ไมค์อื่นจะใช้ไมค์อื่นแต่ก็เป็นไมค์ติดเพชรนี่แหละใช่ทำไมถึงก็คือตอแหลมันคือความตอแหลไม่ก็เรื่องสมมติพอเป็นแดรกปุ๊บมันทุกอย่างมันก็ต้อง exaggerate มันต้องเห็นแล้วมันต้องแตกอ่ะมันต้องแตกพอพูดถึงมิตรภาพของเพื่อนแดรกเมื่อกี้โอเคฟิลิปปินส์แล้วพอเราไปแข่งอย่างเงี้ยเรามีคนไหนที่เหมือนเป็นไอดอลเราไหมอะคะก็น่ารู้สึกว่าก่อนไปถ่ายรายการ RuPaul Drag Race ก็เล่นเฉยๆกับ RuPaul มากหมายถึงว่าก็ชื่นชมเขานะคะก็รัก appreciate แต่ว่าพอได้ไปเห็นการทำงานจริงๆหน้ากล้องของ RuPaul การคอนโทรลทุกอย่างการเป็นโฮสต์ของเขาการทำงานของเขามันอินสปายเรามากเรารักเขาแบบจากที่รักอยู่แล้ว10มันคือกลายเป็นแบบ50 60 70 100มันคือเขาเป็นต้นแบบที่น่ายกย่องมากอ่ะเขาสำคัญมากเพราะว่าเขาสามารถทำให้แดรกจากศิลปะใต้ดิน underground ขึ้นไปอยู่บนจอแก้วได้เป็นที่ยอมรับใน pop culture เป็นที่ยอมรับในสังคมเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับศิลปินแดรกทั่วโลกดังนั้นสิ่งที่เขาทำคุณูปการที่เขาสร้างอ่ะมันยิ่งใหญ่มากก็เลยรู้สึกว่าก็เล่น enjoy แล้วก็มีความสุขมากที่ได้ไปเจอ RuPaul รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนชีวิตให้วิธีการมองโลกวิธีการคิดของก็เล่นให้มันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเขา uplift ชีวิตกอตแลนด์มากๆค่ะมีมุมมองอันไหนที่แบบกอตแลนด์ได้เอามาใช้กับตัวเองบ้างคะจาก RuPaul สิ่งหนึ่งที่กอตแลนด์สัมผัสได้จาก RuPaul ตัว RuPaul เขา enjoy ทุกโมเมนต์ในชีวิตขณะที่ถ่ายทำอ่ะเขาเป็นคนหัวเราะง่ายเขาเป็นคนสนุกกับทุกอย่างเขาตลกกับทุกสิ่งมันเลยทำให้กอตแลนด์ได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตมันก็แค่เนี้ยแล้วการที่จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขอ่ะมันเป็น choice นะคะเราเลือกได้นะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น choice นะคะว่าเราจะยิ้มหรือเราจะเศร้าอ่ะมันเลือกได้เลยมันไม่ได้ซับซ้อนอ่ะมันเลือกได้เลยอ่ะมันถ้ายูอยากหัวเราะยูหัวเราะออกมาเลยยูจะอยากจะมีความสุขยูทำได้เลยแล้วรู้พอเขาทำให้ก็เห็นว่าเขาใช้ชีวิตในวัยที่แบบที่เขาโตมากแล้วแต่เขาก็ยังมีความสุขแล้วก็แฮปปี้กับทุกอย่างที่เขาทำอยู่เขาดูรักอาชีพเขามากเขาดูเอนจอยกับการถ่ายทำเขาดูมีความสุขอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากเนาะกับการที่จะมีความสุขแบบแคร็กออกมาได้เลยเพราะแบบบางคนอาจจะคิดว่าการที่เราจะมีความสุขแบบมันใช้ energy ไม่จริงเลยจริงไม่จริงเลยมันเป็น choice ใช่มันเป็น choice แล้วก็อยู่เลือกได้เลยอ่ะมันเลือกได้เลยเคยมองว่ามันไม่เป็น choice ใช่เคยมองว่ามันไม่ใช่ choice เคยคิดว่าความสุขหรือว่าความจอยอ่ะมันจะต้องประกอบแบบจากอะไรเยอะแบบสิ่งอ่ะแล้วก็แต่ก่อนอ่ะเป็นคนหัวเราะยากเป็นคนมีความสุขยากมากเป็นคนที่ไม่ค่อย appreciateอะไรเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเป็นคน serious เป็นคน take ทุกอย่าง serious หมดเลยแต่หลังจากการฟิล์มซีรีส์นี้ถ่ายซีรีส์นี้จบไปถ่ายรายการนี้จบไปมุมมองความคิดของหนูกับอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยมันกลายเป็นเรา appreciate สิ่งเล็กๆน้อยๆมันกลายเป็นเราหัวเราะกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นเราเห็นคุณค่าของทุกชีวิตทุกๆคนทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้วมัน uplift ความเป็น human ในตัวเรามากๆค่ะเราก็เลยมีความสุขง่ายขึ้นตอนนี้ก็คือแฮปปี้วันนี้มีความสุขเรื่องอะไรวันนี้มีความสุขเพราะว่าตอนเช้าไปงานเพรสของ Bangkok Pride มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราดังกว่าที่เราคิดอีกอ่ะทุกสื่อให้ความสนใจสื่อรุมสัมภาษณ์แล้วก็แบบว่าเดินข้างนอกจะกลับรถจะเลี้ยวนิดเดียวจะขึ้นรถอ่ะ
มีคนรู้จักเราแบบขอเราถ่ายรูปอะคือแบบเลิศอะ เธอเป็นสตาร์แล้ว ชื่อสตาร์เลยจริงๆคือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะดังขนาดนี้ด้วยไม่ได้คาดหวังค่ะตอนไปแข่งก็เลยแฮปปี้มากแฮปปี้อย่างที่3เหรอคะเหรียญแบชแล้วกันค่ะ4เหมือนกันเลยก็เล่นแต่งตัวเป็นแบชอันนี้เป็นเขาเรียกว่า Rue Peter Badge เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะของผู้ที่ชนะ Challenge ในรายการคือคนชนะก็จะได้สิ่งนี้มาครอบครองสิ่งนี้สำคัญกับก็เล่นมากแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยก็เล่นได้มาทั้งหมด2แบบเนาะในการแข่งขันครั้งนี้มันคือมายล์สโตนในชีวิตว่าเราเก่งในสิ่งที่เราทำอยู่เราเป็นแดร็กแล้วเราก็ทำแดร็กได้ดีด้วยเหมือนเป็นหลักฐานคือเราก็พูดได้แหละฉันเป็นแดร็กที่สวยฉันเป็นแดร็กที่เก๋ฉันเป็นแดร็กที่เก่งฉันเป็นแดร็กที่มีความสามารถฉันทำนู่นทำนี่ได้แต่มันไม่มีอะไรมาพิสูจเลยแต่สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่พิสูจว่าความสามารถของเรามันมีคนเห็นมันมีเกณฑ์การวัดอย่างชัดเจนมันมีการแข่งขันมันคือความชนะเลิศเมื่อเทียบกับคนอื่นๆแล้วเราก็ทำสิ่งที่เราทำอยู่ได้ดีอันนี้เป็นสิ่งที่ remind ก็เล่นเสมอแล้วก็เล่นก็จะวางไว้แบบว่าในที่ตาสามารถเห็นได้เพื่อที่ว่าจะบอกกับตัวเองเสมอว่าเธอมาถูกทางอยู่นะสิ่งที่เธอทำถูกทางแล้วแปลว่าก็แลนมองว่าอาชีพเราเนี่ยโอเคเรารักอาชีพแต่ว่าการที่มีคนเห็นอาชีพเราอันนั้นคือสำคัญเลยใช่ค่ะก็แลนรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำถ้าคนไม่เห็นไม่เก็ตไม่มีคนดูไม่มีคนเสพลงรูปทำโฟโต้ชูตไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนแชร์ไม่มีคนคอมเมนต์ก็ไร้ค่าเปล่าประโยชน์เราทำสิ่งนี้เพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยก็เลยอยากให้คนเห็นเยอะๆค่ะคิดว่าตอนเนี้ยคนไทยมองเห็นอาชีพนี้ยังไงบ้างคนไทยก็จะคุ้นชินกับความเป็นคาบาเร่ความเป็นโชว์เกิร์ลนางโชว์พัทยาอัลคาซ่าใดเนาะแล้วก็มีแดรกเรสเข้ามาก็คนไทยจริงๆรู้จักแดรกนะแค่มันไม่ได้เป็นที่ป๊อปปูล่าเป็นที่นิยมในหมู่คนไทยเท่าที่ควรนักแต่ว่าการชนะครั้งนี้ของก็แลนมันทำให้คนไทยได้หันมาสนใจวงการนี้มากขึ้นสนใจแดรกมากขึ้นเข้าใจศิลปะแดรกมากขึ้นว่ามันคืออะไรแล้วมันทำให้คนไทยได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยศิลปินที่ทำแดรกอยู่อะไม่ได้เก่งแค่ในไทยนะแต่ไปเก่งระดับโลกด้วยไปชนะระดับโลกไปคว้ามงกุฎระดับโลกมาก็เล่นดีใจมากที่ก็เล่นทำมันได้มันไม่ใช่แค่เพื่อตัวก็เล่นนะมันคือชัยชนะของวงการแดรกด้วยที่เราทำให้คนไทยหันมาสนใจได้สักทีจากที่เราพยายามกันมันหนักมากๆเราก็ยังคงพยายามอยู่ต่อเนื่องแต่วันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกคนต้องเห็นผ่านตาเราก็เล่นดีใจมากแล้วอยากจะบอกว่าก็เล่นมีเพื่อนร่วมวงการถ้าทุกคนคิดว่าก็เล่นเก่งแล้วอ่ะมันมีคนที่เก่งกว่าก็เล่นอีกในวงการนี้อยากให้มาแบบ explore ด้วยกันเยอะๆอย่างแบบในวงการแดรกถ้าสมมติว่าก็เล่นอยากร่วมงานด้วยอ่ะมีคนไหนอยากร่วมงานพิเศษไหมเอาจริงๆก็ร่วมงานมาหมดแล้วใช่เพราะว่าเราก็ได้ทำงานมาในวงการนี้แบบ 4-5 ปีแล้วพี่ปันพี่ไต่พี่อาร์ตตัวแม่ตัวลูกตัวเด็กแดรกโลคอลแดรกอะไรถ่าย MV อะไรคือโชว์ด้วยกันไปออกงานด้วยกันไปต่างประเทศด้วยกันถ่ายรายการด้วยกันทำมาหมดแล้วรู้สึกว่าสนิทมากนะรู้สึกว่าเป็นวงการที่แคบแล้วก็ impact compact แน่นแฟนรู้จักกันหมดทั่วถึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเป็นแดรกควีนต่างชาติมีคนไหนแบบชอบพิเศษหรืออยากร่วมงานด้วยจริงๆอยากร่วมงานกับรูพอลแบบว่าอยากไปถ่ายรายการกับเขาแต่ก็ได้ร่วมละก็แฮปปี้อยากร่วมงานกับ Violet Chachki ค่ะViolet Chachki เป็น the winner จากRuPaul's Drag Race เนาะซีซั่น7ใช่ Violet Chachki เป็นแรงบันดาลใจของกันเล่นมากคือเขาเป็นแฟชั่นควีนแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำงานกับแฟชั่นแบรนด์แล้วเขาก็คือเขาเป็นแรงบันดาลใจอ่ะเราเห็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยอยากทำให้ได้แบบเขาจังคือมันเท่มากสิ่งที่เขาทำมันคูลมากมันเจ๋งมากก็เลยแบบอยากถ้าได้ร่วมงานกับเขาสักวันหนึ่งคงจะแบบฝันที่เป็นจริงตายตาหลับมากมีผลงานไหนที่เราแบบประทับใจเขาสุดๆของเขาเหรอคะคือก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถหาซิกเนเจอร์หาสไตล์แล้วเขาสามารถทำให้ทำสิ่งนั้นให้เป็นแบรนดิ้งของตัวเองได้นั่นคือการรัดคอร์เซ็ตแบบกิ้วแล้วมันยากมากเลยนะมันดูเหมือนง่ายจริงๆมันยากนะคะกับการที่เราจะหาแบรนดิ้งให้เจอว่าเราคืออะไรแล้วคนจะจำเราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าก็นั่น respect เขาอะเขาเป็นคนเจ๋งอะเขาเป็นศิลปินที่เจ๋งมากก็เลยชอบเขามากค่ะ เราคิดว่าแบรนดิ้งของเราคืออะไรก็แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าแบรนดิ้งของกันแลนคือความเป็นผีบ้า ความ crazy ความแบบว่าเสียงดังโวยวายโวกเวกความไร้สาระความแบบว่าความซนซ่าความเปรี้ยวแสบซ่าแก่นเซียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซิกเนเจอร์ที่รู้สึกว่าทั่วโลกน่าจะจำแบบนั้นไปแล้วล่ะ คิดว่าจริงๆแล้ว drag อะเป็นอาชีพที่มั่นคงมากน้อยแค่ไหนในมุมก่อนแลนเนาะที่เราทำมา โอ้แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนเลยสำหรับกันแลนว่ามันมั่นคงก็เลยรู้สึกว่าก็เล่น success ในสายอาชีพนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็เล่นทำแล้วก็เล่นมีกราฟการเติบโตที่มันไต่ขึ้น as it should มันควรจะเป็นอย่างนั้นดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะทำสิ่งนี้เป็นอาชีพทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ง่ายนะเบื้องหลังความสำเร็จที่ทุกคนเห็นเบื้องหลังยอดภูเขาน้ำแข็งข้างล่างมันคือความพยายามอย่างหนักข้างล่างมันคือการฝึกซ้อมอย่างสาหัสข้างล่างมันคือการรีเสิร์ชการค้นหาการเสพการดูการฝึกฝนการเรียนรู้อย่างไม่มีสิ้นสุดความสม่ำเสมอในการทำความไม่หยุดพักแม้ในวันที่เหนื่อยความการวาง strategy PR marketing media ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่มันอยู่เบื้องหลัง hard เบื้องหลัง work เหล่านี้ดังนั้นสิ่งที่พวกคุณไม่เห็นอ่ะมันยังมีอะไรอีกเยอะแล้วมันก็ยากเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถหรอกถ้าเราอยากจะทำสิ่งนี้เป็นอาชีพจริงๆใช่ เพราะว่าก่อนแลนก็เลือกแล้วที่จะ ใช่ เราคิดว่าอย่างประเทศไทยควรจะผลักดันอาชีพนี้ขึ้นไปยังไงบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าการไปแข่งครั้งนี้ก็เล่นใช้เงินตัวเองหมดเลยล้านหนึ่งกลมๆแบบหาเงินเองกู้เงินเองเงินเก็บตัวเองเงินจากโปรดักชันด้วยเยอะมากเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากแล้วเราเหนื่อยมากกับการหาเงินกับการต้องโทรไปหาเพื่อนฝูงโทรไปหาคุณแม่กระเทยโทรไปหาต่างๆว่าแบบแม่ขอยืมเงินหน่อยได้ไหมตรงนี้ติดมากเลยอะเอามาซึ่งถ้าเรามีภาครัฐหรือว่ามีกองทุนหรือว่ามีอะไรที่มันมาสนับสนุนตรงเนี้ยมันจะทำให้ก็เล่นไปได้ไกลกว่านี้อีกขนาดหาเองอ่ะยังชนะมงโลกมาแล้วนึกภาพสิว่าถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมีเงินอัดฉีดให้อ่ะมันจะเฟื่องฟูมันจะใหญ่โตได้อีกแค่ไหนใช่ ก็หวังว่าก็จะเกิดขึ้น ใช่ค่ะ ในอ ห นาคต วังอย่างยิ่งว่าอยากจะเห็นเม็ดเงินที่เข้ามาอัดฉีดในวงการนี้มากขึ้น เพราะว่าทุกอย่างที่เห็นอ่ะมันเป็นคือเงินหมดเลยนะ เงินเรา มันคือเงินหมดเลยหน้าผมเครื่องสำอาง แล้วก็การไปเรียน ขตา นู่นเรียนนี่ ใช่มันคือสกิลทักษะที่จะต้องใช้เงินแลกมาหมดเลย เพราะว่าก่อนแลนก็ตอนก่อนจะไปแข่งก็คือเรียนเยอะเหมือนกัน เรียนเยอะค่ะเรียนเยอะมาก ไรบ้ง ก็มีเรียนเต้นมีเรียนภาษาเพิ่ม มีเรียนประวัติศาสตร์แฟชั่นมีเรียนตัดเย็บเพิ่ม มีเรียนพูดเพิ่มเรียนคอมเมดี้เพิ่มเรียนลิปซิงค์เพิ่มค่ะคือเรียนเยอะทุกสกิลที่มันจะได้ใช้ในรายการอ่ะคือเรียนเพิ่มหมดเลยเพราะว่าพอเราไประดับโลกปุ๊บอ่ะมันไม่เล่นละมันไม่ใช่แบบว่าโฮมเมดเซลฟ์เมดละมันซีเรียสละก็ต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ พอไปเรียนมีอะไรที่เปิดโลกแล้วบ้าง โหเยอะนะคะอย่างสิ่งที่รู้สึกว่าเปิดโลกที่สุดเลยคือก็เล่นเรียนคลาสแฟชั่นฮิสตอรีกับพี่อาร์ตเนาะพี่อาร์ตก็จะให้ก็เล่นไปหารีเสิร์ชมาเลยว่าตั้งแต่1920น่ะแฟชั่นสมัยนั้นเป็นยังไงไล่มาแต่ละยุค30 40 50 60 70 80อะไรเด่นอะไรไม่เด่นทำไมผ้าต้องตัดเฉลียงการตัดเฉลียงของผ้าเฟเป้คืออะไรยุคนี้ใส่อะไรทำไม70ถึงจะต้องเป็นการเซเลบรตมันคือยุคหลังสงครามอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วทุกอย่างแฟชั่นอ่ะเบื้องหลังมันมีประวัติศาสตร์คอยเป็นปัจจัยแฟกเตอร์สำคัญหมดเลยดังนั้นการเรียนแฟชั่นมันไม่ใช่แค่เรียนสิ่งสวยๆงามๆอ่ะมันคือการเรียนประวัติศาสตร์มันคือการเรียนเพื่อเข้าใจถึงผู้คนในอดีตว่าเพราะเหตุผลอะไรเขาจึงเลือกสวมใส่อาภรณ์เหล่านั้น แปลว่าเวลาเราไปแข่งอะค่ะชุดก็ต้องมีความหมาย ใช่ that's why ค่ะ that's why พอพี่อาร์ตให้ก่อนนั้นไปเรียนประวัติศาสตร์แฟชั่นมันก่อนนั้นเลยเข้าใจได้ว่าอ๋อดังนั้นเราต้องใส่ชุดนี้เพื่อสิ่งนี้เราต้องการนำเสนอสิ่งนี้เพื่อสิ่งนี้เราสามารถอธิบายทุกชุดที่เราใส่ได้อะมันไม่ได้อยู่ๆมันลอยขึ้นมาโอ้ชุดนี้สวยมันไม่ใช่แค่นั้นมันคือมันเราสามารถอธิบายได้ว่าทำไมเราจึงเลือกทำสิ่งนี้ในเวทีนี้ มียกตัวอย่างไหมอะ1 ชุด ขอยกตัวอย่างเป็นชุด Final Lip Sync ละกันกับชุดลายธงชาติเนาะก็คือโจทย์เขาก็จะบรีฟมาว่าให้หาชุดลิปซิงค์ที่นำเสนอความเป็นตัวเองได้มากที่สุด
ก็แล่นก็เลยมาตีโจทย์ว่าแล้วอะไรล่ะจะเป็นชุดลิปซิงค์ที่1จะต้องเคลื่อนตัวสะดวกเคลื่อนไหวได้ง่ายเต้นทำทุกท่าได้อย่างไม่ติดขัดจะต้องฉีกขาตีลังกาได้หมดม้วนหน้าม้วนหลังมันต้องเป็นบอดี้สูทดังนั้นแล้วบอดี้สูทอะไรที่จะนำเสนอความเป็นตัวเราได้เรามาจากประเทศไทยเราตั้งหมุดหมายครั้งนี้แล้วว่าเรามาครั้งนี้เราจะ represent ประเทศไทยเราก็เลยเลือกที่ทำบอดี้สูทเป็นลายธงชาติเป็นสีของธงชาติไทยแล้วมันยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราใส่ชุดนั้นเพื่อรับชัยชนะด้วยมันเลยอิมแพคมากอะค่ะ แล้วมันก็สวยงามเลยแหละเลิศนะต่อมาเลยดีกว่าไฟมีอย่างที่ สิ่งนี้คือไดอารี่ค่ะสิ่งนี้เป็นไดอารี่เขียนตอนที่ไปถ่ายทำรายการ RuPaul Drag Race คืออย่างนี้อธิบายก่อนว่าในการถ่ายทำ1 เดือนนะคะเขาจะริบโทรศัพท์เราไปเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างเราจะไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกเลย1 เดือนยึดไปเลยนะไม่ใช่ว่าตอนถ่ายเสร็จแล้วเอามาคืนนะไม่นะ1 เดือนนอนห้ามจับโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนๆพ่อแม่ครอบครัวเลย1 เดือนเต็มๆดังนั้นสิ่งที่จะสามารถเป็นเพื่อนแก้เหงาได้คือการเขียนไดอารี่เขียนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นลงไปอีกอย่างหนึ่งคือพี่ปันวันใจในฮิลส์เขาก็แนะนำด้วยว่าให้เขียนทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นเพราะยูจะไม่มีทางจำความรู้สึกของยูตอนนั้นได้ตลอดชีวิตแต่การจดบันทึกทุกอย่างลงมาในขณะที่มันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดแล้วมันคือการสแตมป์ประทับความรู้สึกของเราณตอนนั้นได้ชัดเจนที่สุดดังนั้นทุกวันที่ถ่ายทำเสร็จอะค่ะก็แล่นก็จะเขียนเยอะมากและเขียนแน่นมากทุกหน้าดังนั้นก็แล่นก็จะเขียนทุกอย่างที่เกิดขึ้นรู้สึกยังไงอะไรเกิดขึ้นกรรมการชมเราว่าอะไรกรรมการติเราว่าอะไรเพื่อนคนนี้ด่าเราว่าอะไรทำไมชุดนี้เราใส่แล้วไม่สวยทำไมชุดอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคือบรรยายความรู้สึกเราหิวข้าววันนี้ไม่อร่อยเลยวันนี้อากาศหนาวมากรีเทนเนอร์แตกอะไรเงี้ยมันคือทุกดีเทลแล้วก็รู้สึกว่าการเขียนไดอารี่ที่นั่นเป็นเพื่อนแก้เหงาได้ดีมากๆใช่แล้วก็ในขณะเดียวกันก็บันทึกเราณโมเมนต์ตรงนั้นได้ตลอดชีวิตด้วยก่อนหน้านี้เป็นคนไม่ได้จดไดอารี่เลยปะจดค่ะเป็นคนจดไดอารี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะใช่ชอบเขียนแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการได้รีคอนเนคกับตัวเองได้คุยกับตัวเองผ่านไดอารี่อยู่เสมอก็เลยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราเขียนไดอารี่แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะหมายถึงว่ามันเป็นเรารู้จักตัวเองมากมันได้รีเฟล็กตัวเองมันเข้าใจตัวเองมากขึ้นมันมีเหตุผลมันเซนส์ของเรามันถูกทำให้เข้าใจแก่นรากที่อยู่ในหัวของเรามากขึ้นก็เลยเป็นคนชอบเขียนไดอารี่มากๆเลยครับดีนะจดเข้าไปจดแล้วมันยิ่งจำด้วยเนาะใช่ค่ะก็จะยิ่งจำด้วยอันนี้แบบกี่หน้าแล้วเนี่ยเขียนแค่สำหรับตอนไปแข่งเท่านั้นเลยค่ะเล่มนี้คือจะเป็นแค่ตอนไปแข่งเท่านั้นเลยไม่ได้เขียนแยกกับสิ่งที่เป็นชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันก็เป็นอีกเล่มนึงไปเลยเลิศนะใช่อย่างสุดท้ายละก่อนแล่นอย่างสุดท้ายเป็นหนังสือค่ะสิ่งนี้เป็นหนังสือ Fashion Schiaparelli ก็เล่นได้เล่มนี้มาจากพี่ปันใจนิ่งฮิลส์เป็นคนให้มาเป็นหนังสือภาษาอังกฤษแล้วคืออยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่หนังสือเล่มนี้นะคะก็เล่นอยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้ก็เล่นมาได้ไกลแล้วก็ success ในหนทางที่ก็เล่นเดินอยู่มันคือความรู้มันคือองค์ความรู้มันคือภาษาที่เราตั้งใจฝึกฝนมันอย่างเข้มงวดเข้มข้นก็เล่นกล้าพูดเลยว่าในวงการก็เล่นไม่ใช่แดรกที่ตลกที่สุดในไทยนะคะไม่ใช่แดรกที่สวยที่สุดไม่ใช่แดรกที่ผมสวยเป๊ะปังที่สุดไม่ใช่แดรกที่ทำชุดได้เก๋ที่สุดไม่ใช่แดรกที่แฟชั่นดีที่สุดไม่ใช่แดรกที่เชดี้ได้เลิศที่สุดไม่ใช่แดรกที่ลิปซิงค์เก่งที่สุดไม่ใช่แดรกที่เต้นเก่งที่สุดแต่ด้วยทุกอย่างที่ก็เล่นมีที่มันไม่ได้ที่สุดนะแต่ว่าเพราะภาษาที่มันทำให้เราไปได้ไกลกว่าแค่ในประเทศก็เลยอยากจะ encourage ทุกคนว่าเรียนภาษากันเยอะๆมันเปิดโลกจริงๆมันเปิด many doors มัน open opportunity เราจะได้ connect กับทั่วโลกเราจะได้เรียนรู้องค์ความรู้ที่มันเป็นชาติอื่นๆอีกเยอะมากดังนั้นหนังสือเลยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับหนูมาตั้งแต่เด็กเป็นเด็กที่จะต้องอ่านหนังสือเป็นเด็กที่แบบอ่านหนังสือก็เลยไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ค่ะมันมีประโยชน์มันเป็นแรงบันดาลใจมันผลักดันมันได้ความรู้นี่แหละที่จะนำพาให้ชีวิตเราไปได้ไกล
อย่างเล่มนี้คือความรู้อะไรบ้างเล่าให้ อย่างเล่มนี้เป็นความรู้เรื่องของแฟชั่นประวัติศาสตร์ของ Schiaparelli ค่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่า สีชมพูที่เราเห็นทุกวันนี้ในวงการแฟชั่นสีนี้เรียกว่าสี shocking pink เป็นสีที่ถูก invent ถูกผลิตประดิษฐ์นิยามโดย Schiaparelli เป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็นไอคอนิกเป็นสีประจำแบรนด์ของ Skia เลย ก็เป็นความรู้ที่ก็เล่นได้มาด้วยค่ะก็เป็นความรู้องค์เป็นความรู้แฟชั่น ก็แปลว่าเป็นคนที่แบบอ่านไปเรื่อยๆเลยเนาะแบบไม่หยุด ใช่ ที่จะแบบหาความรู้เพิ่ม ใช่ เติม ใช่ค่ะ เป็นคนชอบเสพความรู้แบบดูวิทยาศาสตร์ดูอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นไปเลยนะคนนั้นเป็นแบบจริงๆแล้วแบบแอบมีความเนิร์ดเบาๆใช่ใช่ ก็เนิร์ดอยู่นะ ไม่เนิร์ดหนูว่ามีคนเนิร์ดกว่าหนู แต่จริงๆแล้วชอบอ่านหนังสือแนวไหนบ้างมีอัน ใช่ชอบอ่านแฟชั่นหนังสือวิทยาศาสตร์ก็ชอบค่ะ ประวัติศาสตร์เนี่ยชอบมาก หนังสือประวัติศาสตร์ชอบมากประมาณนี้ แต่พูดตรงๆนะช่วงเนี้ยรู้สึกว่านิสัยไม่ดีคือไม่ค่อยอ่านหนังสือแล้ว อ้าว ไม่มีเวลา อ๋อเพราะว่าเรา ใช่ ทำงาน วุ่นวาย เออ ต้องหาเวลาว่าง อย่างจริงๆภาษาเนี่ยก่อนแล่นฝึกมาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยมั้ย ใช่ค่ะก็เล่นฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยด้วยความที่เป็นเด็กตอแหลดัดจริต เป็นแบบว่าลูกรักครูภาษาอังกฤษนิดนึงก็เลยแบบว่าครูให้ออกเสียงไปแล้วก็สึก elephant เนี่ยว่า a dog cat hippopotamus เนี่ยว่าแล้วมันเกินเด็กมันเกินเรื่องไปอีกอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อายในการ ใช่เราไม่อายที่จะเป็นที่จะ เออ ตอแหลดัดจริต มันเลยทำให้ relationship ของการเล่นกับภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กอ่ะมัน healthy มันเลยเป็นโชคดีที่ทำให้เราอะได้ฝึกภาษาชอบเรียนภาษามาแล้วก็มันเอนจอยมันสนุกแล้วก็เลยเป็นผลพลอยได้แล้วกันค่ะที่กลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนได้ภาษามา เห็นแบบก่อนแล่นอยู่กับพี่ตูนก็ยิ่งฟอ ไป กัน เล ไป ย ใหญ่ ไปเลยแต่ชิจำมาแล้วน่ะจำมา แต่ไม่แซวโอเคอย่างที่รู้กันว่า drag จริงๆก็คือเป็นการเหมือนสวมบทบาทใช่ไหมจริงๆชีวิตจริงก่อนแล่นก็แบบไม่ได้แต่งหญิง ไม่ได้แต่งหญิงค่ะ ก็เป็นหัวโปกเป็นตุ๊ดเด็กนี่แหละธรรมดาคือหลายคนก็จะเข้าใจผิดเนาะว่า drag เท่ากับ transgender เท่ากับ drag อะไรเงี้ยไม่เสมอไปนะคะในวงการนี้มีหลากหลาย gender มากที่เข้ามาทำ drag แล้วก็เรา open มากมันมี drag ทั้ง drag king bio queen ที่แบบพี่อ้ำเนี้ยพี่อ้ำก็เป็นได้ Lady Gaga ก็เป็น drag อย่างหนึ่ง ใครๆก็เป็น ใครๆก็เป็นได้แค่ลุกมาแต่งตัวแรงๆสวมอะไรบางอย่างลงไปในตัวเพื่อทำเพอร์ฟอร์มอะไรบางอย่างมันก็คือ drag แล้วค่ะคำถามคืออะไร แบบในวงการ drag อย่างเงี้ยก่อนแล่นเคยเห็นความหลากหลายทางเพศที่มันไม่ได้จำกัดเกาะเยอะ โอ้ ก็นั้นพอได้มาอยู่ในวงการนี้ก็เล่นเห็นแดรกที่เป็นแฟนกันอะเยอะมาก หล่อน่ารัก น่ารักมากแล้วเขาซัพพอร์ตกันมาก ไม่ใช่แค่ในไทยนะ ทุกประเทศเลยอะก็เล่นเห็นหมดเลยแล้วมันยิ่งกลายเป็นว่าเขาซัพพอร์ตสิ่งที่เขาทำด้วยกันได้มันแล้วมันคือแดรกแล้วมันสวยงามมากมันน่ารักมากอะใช่ จริงแบบบางคนดูแมนจริงๆก็คือแต่ง drag สุดๆ เต็มเยอะไปหมด สดเยอะเลยค่ะ จะบอกว่าภาพของคนที่มองเข้ามาคนจะคิดว่าแบบเอาออฟแดรพวกเนี้ยคงจะแบบว่าสาว ออกสาว สะบัดสะบิ้งออกสาว ความเฟมินีนคงจะจี๊ดจ๊าดสุดแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าพวกแมนนี่แหละ พวกมัสคูลินจะชอบแต่งแดรกมากแล้วทำได้ดีด้วยเป็นแดรกที่เก๋ด้วย เพราะว่าแบบศิลปะอันนี้มันแบบไม่ได้จำกัดเกาะ กัดเลยความสเปกตรัมมันคือแบบมันกว้างมากอ่ะมันลื่นไหลมากจริงๆ แล้วมันโอเปนมากเราไม่มีใครจัดกันเลยในวงการ แล้วอย่างตัวตนจริงๆของก่อนแล่น ถ้าไม่ได้อยู่ในแดรกไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรคือเงียบอยู่เฉยๆเซฟ introvert ปะ อะไรนะคะ introvert introvert ไม่ชอบคุยกับคนไม่ชอบสูงสิงกับใครเยอะหน้าบึ้งไม่ยิ้มให้ใคร คุยเฉพาะกับคนรู้จักใส่หมวกตลอดเวลาคืออาจจะเพราะว่าพอเราทำงานตรงเนี้ยอย่างที่บอกเนาะว่ามันไม่ใช่งานอดิเรกของกันแล้วละอันนี้คืออาชีพละคือจริงจังคือเป็น professional ละเราใช้พลังงานเยอะมากกับสิ่งที่เราทำตรงนี้มันเจ็บตอนนี้เจ็บหัวมากนะคะเจ็บเท้าปวดเอวมากมันคือ energy หมดเลยการพูดการ express ทุกอย่างมันใช้พลังงานหมดเลยดังนั้นตอนที่เราพักตอนที่เราเบรกตอนที่เรา out of drag อะเราเลยอยากที่จะ save energy กับตัวเองให้ได้มากที่สุดชาร์จพลังให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะเก็บ energy นั้นอะมาไว้ใช้ตอนทำงาน อันนี้ก็คือพาร์ทหนึงในงานนั่นเลย energy เยอะใช่ไหม ก็จะเป็นเพราะเราคือ entertainer อะมันคืออยู่หน้ากล้องอะมันก็เลยต้องใส่คูณความสนุกเข้าไป อย่างในชีวิตจริงอ่ะก็อตแลนด์แบบ embrace ความสาวออกสาวของตัวเอง มากๆค่ะ มากๆ ก็เล่นรู้สึกว่าก็เล่น enjoy กับการแต่งตัวเป็นผู้หญิง ในขณะที่แบบผมสั้นหัวโปกอะไรเงี้ยไม่ได้แต่งแร็กใส่วิกแต่ว่าสามารถใส่เสื้อผ้าผู้หญิงได้ แล้วก็มีความสุขแฮปปี้แล้วก็รู้สึกว่าเสื้อผ้าไม่ได้มากำหนดว่าเราจะเป็นเพศอะไรอ่ะมันใส่ได้หมดแหละ ถ้าคุณมั่นใจ ถ้าคุณไปกลัวการโดนตัดสินจากสังคม
พอพูดถึงเรื่องการตัดสินนะคิดว่าในคอมมูนิตี้แบบเกย์อย่างเงี้ยมันมีการตัดสินเรื่องความออกสาว โอ้เยอะค่ะ สูงค่อนข้างจะสูง สูงเลยเหรอ มี judgment ที่ค่อนข้างจะสูง ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าความสาวมันก็ยังคงเป็น minority คนก็ยังไม่ได้แบบ appreciate ชอบจังเลย love it เท่ากับความ masculinity ดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เรายังคงจะต้อง voice กันต่อไปว่า อยากให้ embrace ทุกความสเปกตรัมตั้งแต่ feminine ถึง masculine อะอยากให้มันถูก appreciate แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็น preference เป็นความชอบแหละว่าคนจะชอบยังไงคือสุดท้ายแล้วนะ เป็นอะไรก็ได้เอาที่ตัวเองแฮปปี้เอาที่แฮปปี้เอาที่ตัวเองทำแล้วตัวเองมีความสุขแค่นั้นจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะค่ะ ได้โปรด โคตรจะเป็นอะไรก็เป็น จะเป็นอะไรก็เป็นเถอะเอาที่มีความสุข ถ้ามีคนกำลังสงสัยในตัวตนของตัวเองอยู่ หรือกำลังไม่เชื่อในตัวเอง อยากบอกอะไรกับเขาค่ะ ก็น่ารู้สึกว่ามันใช้เวลานะกับการที่จะเป็นคนมั่นใจในตัวเอง จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองได้มันไม่ง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาก็เข้าใจแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ตอบคำถามที่ตัวเองอะตอบโจทย์ที่ตัวเองต้องการในชีวิตให้เจอว่าโจทย์นั้นน่ะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละ แต่ขอให้หาสิ่งนั้นให้เจอ แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้น เหมือนที่กอแลนหาเจอแล้ว ใช่ แล้ว อย่างการเล่นโจทย์ของการเล่นคือฉันอยากเป็นแดรกฉันอยากเป็นแดรกที่ประสบความสำเร็จฉันอยากไปแข่งใน RuPaul ฉันอยากชนะ RuPaul Drag Race ฉันอยากหาเงินจากแดรกได้แล้ว อันนี้คือโจทย์ของการเล่นก็แค่ใช้ชีวิตตามโจทย์นั้น สุดท้ายแล้วบางอย่างก็เล่นไม่ได้เป็นคนมั่นใจเลยนะ ไม่ได้เป็นคนแบบ confident นะเราก็ยังมีมุม insecure ในหลาย ๆ เรื่อง เรายังมีมุมที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองเรายังมีมุมที่สงสัยในตัวเองอยู่ แต่สุดท้ายแล้วว่าด้วยโจทย์ของการเล่นที่การเล่นตั้งไว้มันทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้ ถ้าเรายึดมั่นกับสิ่งที่เราเชื่อเราอยากได้อยากมีอยากเป็น หมายถึงว่าเราก้าวข้ามผ่านความอินส e คิวต่างๆ เพื่อ ใช่ ที่จะไปถึง ใช่ ให้ ครั ได้ บ เนาะ ใช่ ตบมือให้ตัวเองสิ รออะไรล่ะคะ รอเลยจบแล้วฝากผลงานหน่อยลูกสาว ก็กันแล้วนะคะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะที่ GAWDLAND ทุกแพลตฟอร์ม ทุกช่องทาง YouTube Instagram X TikTok แค่นี้ค่ะ แล้วจะไปเจอก่อนเล่นได้ที่ไหนคะแบบอยากเจออะไรอย่างงี้ เจอยากละสิเดี๋ยวนี้ อุ๊ย ก็คือเดี๋ยวตอนนี้ก็เล่นแพลนที่จะไป World Tour แล้วค่ะแล้วก็น่าจะเริ่มประมาณเดือนหน้า ฝากติดตาม World Tour ที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะ ฝากก่อนแรกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรายการไฟมีด้วยเทปหน้าจะเป็นใครก็รอติดตามนะจ๊ะไปแล้ว ขอบคุณค่ะพี่อ้ำ love you ไม่หลุดแล้ว